ษรินค่ะเอาล่ะนะคะอยู่กับเราสองคนแบบนี้เรื่องราวเกี่ยวกับคู่รัก อย่างเดียวเหรอคู่รักอะความเป็นคู่รักจะมีอะไรอยู่ในความเป็นคู่รักบ้างมีความเข้าใจมีความเข้าใจมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการเข้ากันได้ แล้วถ้าเข้ากันไม่ได้จะเป็นคู่รักกันได้ไหมก็เสียบใหม่มีความพยายามมีความก็มันเข้ากันไม่ได้ก็ต้องพยายามให้เข้ากันให้ได้สิหรือว่าจะแบบว่าเข้าเสียบไม่ได้ก็คือเข้ากันแยกเลยก็มี2อย่างคือพยายามที่จะเข้ากันให้ได้กับเข้ากันไม่ได้ก็แยกถูกไหมคะแล้วตอนนี้หนูแยกหรือแยกตายละเดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวดีๆนะคะวันนี้เดี๋ยวขอแนะนำช่องทางการรับชมนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่อยากติดตามรายการลุง69 by แนทเกษรินนะคะจากช่องทางทีวีที่ติดตามเป็นประจำสามารถติดตามเพิ่มได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะคะ YouTube จะดีตรงที่ว่าสามารถติดตามย้อนหลังในหลายๆเทปเยอะมากๆเป็นร้อยๆเทปแล้วมั้งใช่แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็กดกระดิ่งกดดาวไว้นิดนึงเนาะเวลามาปุ๊บจะได้ยินเสียงสัญญาณกริ๊งกริ๊งกดกระดิ่งทำมือยังไงคะเดี๋ยวคิดไม่ออกสมองไม่ทันกดกระดิ่งกิ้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 งกดกระดิ่งกดกระดิ่งกด subscribe กดกระดิ่งมันก็จะต้องนิ้วกลางปะนิ้วกลางส่วนใหญ่ก็ถนัดนิ้วกลางกระดิ่งบ้านใครแล้วแต่เสียงเราก็ต้องขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับรายการของเรานะคะรุม69 by แนทเกษรินนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายเซเยค่ะท่านผู้ชมสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลกับ call center เราได้ที่0900539999หรือจะเป็น0639656966ค่ะใช่แล้วแม่นไหมเบอร์แม่นเป๊ะ20 ตัวเลขนะคะจำได้แม่นเลยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูประเด็นกันดีกว่าประเด็นวันนี้นะคะเป็นประเด็นที่เขาบอกว่าบ่งบอกถึงสัญญาณว่าอะไรที่ทำให้เราเข้ากันไม่ได้คือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนแบบว่ามันดูท่าทางมีวี่แววว่าจะเลิกกันแล้วอย่างนี้ละกันคบกันมาตั้งนานแล้วบอกว่าเข้ากันไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอเพราะอะไรอะไรมันมีเรื่องอะไรมันมีสัญญาณอะไรบ้างเขาบอกว่ากันดีกว่าความรักคือการเรียนรู้ค่ะเริ่มแรกนะคะรักอาจจะหอมหวานชี้นกเป็นนกชี้ข้าวเป็นข้าวไม่ใช่เราเนี่ยกินมาแล้วนะข้าวชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้โน่นนะนกเขากรูจุ๊บกรูเพลงนะแล้วต่อมาค่ะเขาบอกว่าน้ำต้มผักก็ยังว่าหวานสมัยก่อนต้มน้ำมะระอันนั้นเนาะแล้วก็โหขมแก้ไตก็บอกพี่หวานจังเลยพี่จ๋าพี่ใส่น้ำตาลลงไปไม่จ้าหวานอย่างนี้แต่ตอนนี้พอต้มน้ำไม่ได้กินน้ำอ้อยพอขมไปเลยขันเขาให้กันนะก็บอกเลยว่าโอ้นี่เหนือออกกันนะเนี่ยบอกว่าไปทำอะไรมาถึงไปพูดภาษาเหนือไม่รู้พูดมาเดี๋ยวนี้มันต้องมีอะไรบ้างไม่มีค่ะแล้วก็บอกว่าพอต่างคนต่างมาเรียนรู้กันเจอกันก็กลายเห็นธาตุแท้ซึ่งกันและกันใช่อย่างแม่เห็นธาตุแท้แต่ยังไม่เห็นมากเพราะยังไม่เห็นตอนที่เธอเมาแล้วอ้วกถ้าเมาแล้วอ้วกคือจะต้องสุดจริงๆต้องแบบ1ท้องว่าง2คือลิมิตถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเห็นหนูยืนเต้นคนเดียวได้คือวันนั้นหนูไปแล้วกลับถึงห้องได้นี่ก็คือโบกอันนี้คือท่าแท้ของนางเมื่อไหร่ฉันเจอท่าแท้นางดิฉันก็ไม่ให้กลับก่อนแต่หนูไม่กล้าแสดงท่าแท้ให้แม่ไงเพราะหนูแบบไม่อยากเป็นภาระแม่เหรอไม่ก็คือเมื่อไหร่เนี่ยโอเคผู้ชายอาจจะเห็นเธอสวยแต่เมื่อไหร่แบบอาจจะไปเดทกันนั่นกันเห็นปุ๊บโอ้ยนี่ไม่ดูแลตัวเองเลยมาเที่ยวกับผู้ชายก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้เมาแต่แม่รู้ไหมว่าหนูเคยมีเรื่องครั้งหนึ่งหนูไปเพื่อนไปกินข้าวกับแฟนแล้วเพื่อนของเพื่อนหนูก็มีเพื่อนมาด้วยอะไรเงี้ยหนูก็ก็เราไปเพื่อนหนูก็ไม่ต้องคีปลุกเลยใช่ไหมหนูก็อ้วกโชว์จ้าแล้วผู้ชายคนนั้นบอกว่าชอบตั้งโหจังเลยเป็นตัวของตัวเองชอบนางอ้วกอย่างเงี้ยหรอชอบหนูอ้วกแล้วก็แบบแล้วเช็ดอ้วกให้ไหมเช็ดจริงเหรอหนูก็งงเลยแบบว่าเฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอแต่ว่าหูเราแบบได้ยินอยู่แต่ว่าตาเราหลับแล้วบอกจริงๆแล้วเวลาเขาแบบหลับตาเขาดูแบบไม่ร้ายเลยนะแต่เวลาแบบลืมตาเหมือนแบบหนูดูแบบดูร้ายทางร้ายนางคลิปลุกตลอดนางคลิปลุกต่อหน้าผู้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆนางร้ายค่ะท่านผู้ชมนางร้ายมากค่ะแล้วนางก็จะดูอ่อนต่อโลกอ่อนแม่อ่อนดูว่าจะนะแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเขาบอกข้อแรกค่ะคบกันแต่ไม่รู้ใจกันก็คือโอเค
relationship ที่คบกันนั้นต่างคนต่างก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ เดี๋ยวนี้โซเชียลอ่ะ ใช่ เดี๋ยวนี้โซเชียลมันไม่ค่อยได้เรียนรู้กันมันคุยกันมากกว่าเพราะมันคุยต่างคนต่างเฟกไงไม่มีอะไรที่แบบจริงใส่กันพอแต่สมัยก่อนอยากจะเจอกันเขียนจดหมายการนัดเจอกันคุยกันมันก็เลยมีความสัมพันธ์ที่เหมือนได้รู้จักได้เรียนรู้กันมากขึ้นพอเดี๋ยวนี้โซเชียลมันมีมากขึ้นต่างคนต่างปลอมไงพอมาแต่งงานอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันกันอ้าวทำไมนี่ไม่เหมือนกับที่เคยคุยเมื่อ4 ปีก่อน5 ปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นี่เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าบางทีตอนเนี้ยชีวิตของสังคมเมืองสังคมปัจจุบันเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนเราไปสมัครงานคนก็จะดูโปรไฟล์จาก Facebook เหมือนยื่นพอร์ตโฟลิโอหรืออะไรสักอย่างหนึงพอสรุปมาร่วมงานกันจริงๆมันเริ่มมีความแบบไม่เป็นตัวของตัวเองเริ่มเป็นตัวของตัวเองที่ไม่เป็นเหมือนในตัวโซเชียลมันก็เลยเห็นกลายเป็นว่าอ้าวเนี่ยเหมือนเราไม่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันจริงๆเหมือนฉันเรียนรู้เธอผ่านการที่เธอโพสต์นู่นที่นั่นฉันก็เลยรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่น่าคบนะแต่พอมาคบกันจริงๆไม่ใช่อะไรอย่างนี้อันนี้เพิ่งข้อแรกเองนะคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่าลองติ๊กตามไปนะคะว่ามันเข้าสู่ในโหมดของสัญญาณเตือนว่าคู่เราจะไปกันไม่รอดหรือเปล่าถูกนะคะต่อมาค่ะข้อที่2เขาบอกว่านี่ไงเหมือนข้อแรกที่เราได้วิเคราะห์กันนะคะเขาบอกว่าคบกันแล้วแต่ต้องเสแสร้งว่าเป็นอีกคนนี่ไงก็เหมือนเดิมก็เหมือนว่าเนี่ยคือปกติไม่ดื่มเหล้าค่ะไม่สูบบุหรี่แต่พอเจอกลุ่มเพื่อนเยอะๆสังสรรค์ปาร์ตี้ก็โป๊ะแตกค่ะเป็นไงคะเอาหมดเลยทุกอย่างเอาหมดเลยกินเหล้าเที่ยวเตร่สังสรรค์คืออยู่ในก็ก่อนนอนเดี๋ยวฉันขอนอนก่อนนะอะไรนอนไม่ดึกนอนไม่ดึกพอหลังจากนั้นไปเที่ยวอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้บางคนมาบีนะเพื่อนหนูก็มีแบบสต็อกรูปไปเลยว่าอยู่ห้องอยู่บ้านเวลาแฟนแบบถามว่าอยู่ไหนก็ส่งรูปไปว่านอนแล้วเหรออย่างนี้ไม่ไหวนะคือฉันต้องให้ประมาณหนึ่งว่าไหนอยู่บ้านจริงเปล่าอยู่บ้านจริงอะไปถ่ายมุมนู้นซิอะไรอย่างนี้ป่ะแต่แม่เป็นคนไม่เช็คไงแม่เป็นคือเอาจริงๆถ้าเราจะคบกันเนี่ยถ้าเรามีความไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเราจะไม่เช็คเราจะไม่เช็คเขาคือเราถือว่าเราให้เกียรติเพราะถ้าเราเมื่อไหร่เราไม่เช็คเนี่ยเราจะไม่เครียดเขาก็จะไม่เครียดคือหมายถึงว่าเขาก็ไม่กดดันใช่แล้วเราก็ไม่กดดันตัวเราเองแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการเช็คเกิดขึ้นเนี่ยแล้วถ้าเขาพูดไม่จริงพูดโกหกขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกแล้วว่าเราคบกับคนนี้ไปรอดไหมมันก็จะกลายเป็นทุกข์ละก็มันก็จะกลายเป็นความรักที่ไม่ราบรื่นไงเพราะฉะนั้นน่ะเริ่มต้นควรจะมีความจริงใจให้กันอย่างที่เราบอกเราเป็นไงเราก็บอกอย่างนั้นไปเที่ยวก็คือเที่ยวไงกับกี่โมงก็บอกคนอีกคนนึงจะได้ไม่เป็นห่วงที่เขารออยู่ที่บ้านถูกหรือว่าถ้าเขารับไม่ได้ก็คือรับไม่ได้ตั้งแต่แรกเลยว่าเราเป็นแบบนี้ถูกต้องค่ะต่อมาค่ะเขาบอกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องความคิดต่างกันไม่เข้าหูเลยเธอเด็กไปไงพูดอะไรทำไมเข้าใจยากอ่ะนี่พูดภาษาอะไรเนี่ยก็พูดภาษาคนนั่นแหละแต่ความคิดบางคนอาจจะเด็กไงใช่บางทีอย่างที่แม่บอกทำไมแม่ชอบคบที่คนที่แก่กว่าอายุเยอะกว่าเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบการคบแบบสบายๆแล้วก็ต้องการคนที่มีความคิดที่มากกว่าเราเพราะเราคือคนทำงานถูกปะถ้าไปคบคนรุ่นเดียวกันเนี่ยความคิดมันก็จะสไตล์เดียวกันมันก็จะไม่มีใครเป็นผู้นำถูกมันกลายเป็นว่าอย่างที่บอกว่าที่เขาบอกว่าเลยนะคะคุยกันไม่รู้เรื่องความคิดต่างกันในส่วนตรงนี้ก็หมายถึงว่าเราคิดยังไงเราคุยไปตรงๆอย่าไปซับซ้อนเหมือนวันนั้นดิฉันก็ถามน้องต้องคิดยังไงแล้วว่าเราซับซ้อนคือฉันเป็นคนคิดซับซ้อนกับชีวิตไงเป็นคนที่ยึกยักเป็นคนยึกยักกับเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมเป็นคนมีกำแพงดีกว่า เป็นคนมีกำแพงปกป้องกันตัวเองไว้ก็เลยจะแบบไม่ได้ อันนี้หนูเคยเป็นมาไงก็เลยไม่ได้แสดงความรู้สึกที่ตรงกับความรู้สึกเราออกไปพอวันนึงมันได้เลิกกันขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่ให้เหตุผลอะเหมือนเราอะพลาดโอกาสที่จะแสดงความรู้สึกที่มันตรงกับความรู้สึกเราออกไปเขาเห็นจริงๆอะเราอยากทำอย่างนั้นแหละแต่เรารู้สึกว่ากักตัวเองไว้ก่อนมันก็ต้องกักเพราะเราเป็นผู้หญิงเราควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงแต่สมัยนี้ตั้งหัวมองว่าสมัยนี้มันแต่ก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าผู้ชายบางคนอะถ้าเขาแบบต้องการหรือว่ารักแล้วบางจริงเขาก็ยังแบบเขาก็ต้องโทรหาเราเขาก็ต้องแชทหาเราถูกป่ะเขาก็จะมีความเราจะไปเสนอตัวทำไมอะส่วนหนึ่งถ้าเรารักเขาคือเราก็ไม่ต้องปิดทั้งหมดอันนี้ต้องเอาตัวเองนะที่เคยพลาดผู้ชายที่เรารู้สึกว่าถ้าเราแสดงความรู้สึกตรงๆมาก็วันนี้ก็คงยังไม่ได้เลิกกันถ้าเราเป็นฝ่ายแสดงคนเดียวแล้วเขาไม่แสดงล่ะ
ก็ถ้าวันหนึงความรู้สึกเรามันให้เขาไปไม่ได้ เราให้เขาต่อไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าเอามึงไม่ได้ให้กูถึงแม้เขาจะกักวันหนึ่งเขาก็จะเป็นเหมือนเราวันนี้แหละว่าก็วันนั้นไม่แสดงออกมาเองอะวันนี้กูก็ บินไป กูก็บินแล้วค่ะ เพราะว่ากูผู้หญิงแล้วกูออกตัวแรงกว่าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่ก็ยังหัวโบราณอยู่ดีอะด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงหัวโบราณ แต่ว่าถ้าอยู่นั่นมาไอก็จะสนีต่อแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่เสนอมาก็เกษรินก็จะเงียบเราก็จะเงียบนะคะต่อมาค่ะเขาบอกว่าคุณหรือเธอรู้สึกไม่ไว้วางใจคนรักซึ่งกันและกัน 100% อย่างที่แม่บอกไปว่าคบกันมันต้องมีความไว้ใจซึ่งกันและกันให้เกียรติกันไม่มีการโทรตามแค่ถามคำเดียวว่าวันนี้ไปไหนคะจบแล้วก็ไม่ต้องไปถามเขาเลยว่าคุณจะกลับกี่โมงคุณไปกับใครอย่าไปถามเซาซีอย่าไปจู้จี้มันจะทำให้ความรักของเราเนี่ยราบรื่นเพราะเมื่อไหร่เขาไปเจอคนที่ไม่จู้จี้จุกจิกไม่ตามอยู่ด้วยแล้วสบายใจเขาไปเลยนะบินเลยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีข้อหนึ่งที่ดีสำหรับตัวเราก็คือปล่อยต่างคนต่างเป็นอิสระซึ่งกันและกันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะต่อมาค่ะคบกันแล้วมีแต่พากันดิ่งตรงเช่นอันนี้จริงเธอปาร์ตี้ฉันปาร์ตี้คนนู้นทางคนนี้ทางกลับบ้านพร้อมกันไม่มีใครดูแลหรือไม่มีใครรออยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่มีใครดึงไม่มีใครดึงกันอย่างนี้ไปแน่นอนบางทีก็ต้องบอกนิดนึงอย่างเช่นโอเคพ่อมึงมาอีกแล้วพ่อมึงมาแล้วพ่อมึงก็บอกว่าอย่างที่บอกพ่อไปเที่ยวพ่อก็กินน้ำดูแลตัวเองบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยคือห่วงเขาให้ดูว่าเขาห่วงแต่ไม่ใช่ไปห้ามเขาว่าเฮ้ยเขาโตแล้วนะเขาก็ใช้ชีวิตมาจนปูนนี้ก็ต้องบอกว่าแบบไม่ใช่ห่วงว่าหรือว่าจะห้ามไม่ให้เที่ยวแต่ก็คือดูแลกันนะคือแบบว่าฝากไปในรูปแบบของคำเป็นห่วงมากกว่าที่จะบอกว่าพ่อไปฉันก็ไปนะอะไรอย่างเงี้ยพ่อกลับกี่โมงฉันก็กลับกี่โมงฉันไม่แคร์เพราะอิสระเหมือนกันทั้งคู่อันนี้ก็ไม่ได้นะก็ถ้ามีใครคนนึงออกเนี่ยคนนึงก็ควรที่จะอยู่บ้านดูแลบ้านคอยดูแลเขาอันนี้น่าจะดีกว่านะคะต่อมาเขาบอกว่ารู้สึกเครียดและอึดอัดนมใหญ่ไปหรอไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อึดอัดเรื่องนมไม่ใช่หมายความว่าไงอึดอัดในที่นี้อาจจะรู้สึกเหมือนแบบว่าโดนจำกัดเวลาโดนกักสถานที่บริเวณหาเมียนะไม่ได้หาแม่หาพ่อมาเป็นคู่ชีวิตแล้วยิ่งแบบนี่ไงโดนมาแล้วก็ไปกันไม่ได้เดี๋ยวก็เขาก็ต้องไปหาที่อื่นแล้วส่วนใหญ่ไปก็จะไปเลยนะรูปแบบนี้ถ้าไปเจอคนที่แบบฟรีสไตล์ฟรีดอมไม่อย่างแม่นะแม่ใครที่เข้ามาในชีวิตแม่กล้าการันตีเลยไม่มีทางได้ออกไปจากชีวิตแม่นี่ง่ายๆเพราะว่าเลยแม่เป็นคนที่เอาประสบการณ์ชีวิตมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันโดยการที่ก็จะบอกว่าเราไม่ตามเราไม่ห่วงเราไม่ห้ามเราไม่อะไรเราให้อิสระแต่เรามีความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้จะมีใครหลายๆคนผู้หญิงที่เขาไม่มีถูกเพราะฉะนั้นน้อยคนดีกว่าที่ไม่มีใช่แล้วก็ถ้าเรามีมากกว่าคนอื่นหรือไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยผู้ชายจะรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วอิสระและสบายใจอันนี้คือข้อดีนะมีไหมนะคะตามสัญญาณเตือนต่างๆที่เราได้พูดกันมานะถ้ามีนั่นหมายความว่าคู่ของคุณกำลังเราห่องและแห่งกำลังร่องแร่งหลุดรอยแต่ว่าหลุดเพราะหลวมเดี๋ยวหลุดเพราะหลวมก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลนึงแต่ว่าไอ้หลุดเพราะหลวมเนี่ยอย่าเข้าข้างตัวเองเป็นคนเดียวบางทีเพราะว่าหลุดเพราะเล็กหรือเปล่าว้าตายแล้วอันนี้เสียใจนะที่โดนดูถูกว่าเล็กนี่แหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาปรับจูนกันดีกว่าในกรณีของหลุดเพราะหลวมหลุดเพราะเล็กหรือบางทีอะไรที่มันเข้ากันไม่ได้บางทีมันอาจจะมีตัวช่วยดีๆสักตัวหนึ่งค่ะที่มันเป็นการแบบว่าขึ้นแบบทางด่วนเลยค่ะไวมากแล้วสามารถทำให้คุณกลับมารักกันเหมือนวันแรกที่คุณแบบรู้สึกแบบขนลุกจังเลยนะแต่เดี๋ยวตอนนี้พักก่อนค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายเซเยนัทการันตีค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนร่างกายและซ่อมแซมอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย
ทำให้ผิวพรรณสดใสดูอ่อนกว่าวัยช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพของร่างกายให้แข็งแรงด้วยสารสกัดจากธรรมชาติไม่ทำให้ตกค้างในร่างกายไม่มีอันตรายต่อร่างกาย โอ้เป็นพิธีทุกครั้งเลยนะคะ ถ้าเราเห็นวิธีนี้เราต้องปรบมือ ปรบมือค่ะโอ้ย เป็นไร เดี๋ยวปรบมือค่ะโอ้ยปรบมือค่ะโอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เคล็ดขัดยอกทาถูทาถู ไม่ได้ ทำไมคะโอ้ย โอ้ยอย่าร้องแบบนี้ นี่ไงก็นวดตัวเองมันก็เลยแบบ มันเป็นอะไรมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง อาการ ทำไมอย่าพูดคำนี้ได้ไหมอาการมันเป็นไงไหนเล่ามาสิอย่าพูดคำนี้มันสะเทือน ทำไมมีคนเคยถามเหรอ มีคนเคยถามคำนี้บ่อยมาก ไหนอาการเป็นไงไหนบอกมาสิ อาการมันเป็นยังไงอันไหนเราเล่ามาสิโยโย่โย่เนี่ย เอ้ยเปลี่ยนเรื่องมาวิดีอาร์เมื่อกี้มันเป็นวิดีอาร์อะไรเหรอแม่ มันเป็น ไปแล้วทีนี้หลุด มันเป็น VTR สารสกัดค่ะ ฉาดสกัดวิดีอาร์ฉาดสกัดค่ะ มันเป็น VTR สารสกัด เด็กน้อยอะ มันเป็น VTR สารสกัดค่ะท่านผู้ชมค่ะที่ ค่ะ เราคัดสรรมาอย่างดีจากผู้เชี่ยวชาญ ถูกต้อง นะ ก็คือสารสกัดต่างๆ ที่รวม ค่ะ ตัวกันอยู่ในผลิตภัณฑ์เซเย ค่ะ พอใส่ร่างกายเราไปปึ้ง แยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่เนาะ เพราะว่าแต่ละส่วนนะคะอย่าง ค่ะ เช่นโสมเห็ดลินจือเขาก็มีการทำงานหน้าที่แตกต่างกันออกไป หรือว่าจะเป็นถังเช่าสังกะสีส่วนตรงนี้บางคนที่อยากจะมีผิวพรรณดี หรือบางคนอาจจะอยากมีในเรื่องของระบบลำไส้กระเพาะอาหารเม็ดเลือดแดงทำงานดีก็ต้องใช้ตัวอื่นเข้าไปบำรุงด้วย แต่ ทั้งหมดทั้งมวลคุณจะไปซื้อผลิตภัณฑ์10 ชนิด มากินในครั้งเดียวมันก็ไม่ใช่ ถามจริงแม่เคยทำไหมเคยหนูว่าต้องเคย มี อะ ครั้งหนึ่ง คนที่ดูแลตัวเองขนาดเนี้ย มีครั้งหนึ่งที่ซื้อประมาณ 7 ตัว เพราะ ประมาณ เวลาการ ไม่ ใส่มือ แต่เชื่อไหมว่า ว่า การที่คุณกินผลิตภัณฑ์อันนั้นเข้าไปแล้วอะครั้งเดียวมันทำให้คุณตัวเหลืองตาเหลือง สลวนไหม ไม่ใช่รวนอย่างเดียวนะ คือคุณจะไม่กินข้าวเลยทั้งวันอ่ะ นั่นไง มันเหมือน อิ่ม ได้รับ ยา ใช่ มันเหมือนว่าเราได้รับทุกอย่างมันครบลงไปอยู่ในนั้นหมดแล้วอ่ะ อ๋อ วันหนึ่งเหมือนแทบจะไม่ต้องกิน เหมือนเรากิน อาหารหลักไม่ต้องละกิน เหมือนเรากิน อาหสมไปแล้ว หิวข้าวแล้วกินกาแฟเข้าไปเลยอ่ะ อ๋อใช่ใช่ มันก็จะทำให้เราอิ่ม ใช่ พออิ่มเสร็จปุ๊บมันก็จะไม่หิวข้าว ถูก แล้วไอ้ยาตรงนั้นน่ะมันเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เวลาเราอ่านเนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมควรทานรับประทานพร้อมอาหารถูกปะแต่พอเรากินอาหารเสริมเข้าไปก่อนแล้วไม่ได้กินข้าวอ่ะมันเขาเรียกว่ากระบวนการทำงานของมันไม่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ไปทำลายร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยออกมาทางในเรื่องของตาเหลืองตัวเหลือง แม่ต้องหยุดกินหมดเลยนะพอหยุดกินปุ๊บของพวกนั้นก็ทิ้งไง เห็นไหม เงินเป็นหมื่นทิ้งหมดเลย เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังเข้าใจคือไม่ใช่ว่าไม่ได้รักตัวเองอันนี้คือการรักตัวเองแบบ มากเกินไปแล้วรักในสิ่งที่ผิด ถูกแต่พอมาวันนี้เนี่ยเราก็กำลังเอาประสบการณ์ที่พี่เน็ตเล่าให้ฟังมาว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติวันหนึ่งร่างกายเราต้องการอาหารเสริมจริง ๆ มันจะดีกว่าไหมถ้าเรากินในปริมาณที่มันพอดี พอเหมาะพอดีแล้วไม่ต้องกินถึง10 ตัว คือ แต่เอา10 ชนิดมารวมอยู่ในแคปซูลเดียว ลองคิดดูสภาพอะ ใช่ ถ้าหนูว่าป่วยแล้วหนูกินยาแบบ2-3 เม็ดหนูยังแบบจิตใจอะคนป่วยอะแต่นี่คือ7 เม็ดอะแม่ 7 เม็ดใช่แล้วแต่ละเม็ดเนี่ยแคปซูลยาวประมาณเนี้ยท่านผู้ชมะ คือถ้าไม่ป่วยตายก็คือติดคอตาย ติดคอตายแล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปลานู่นนี่นั่นเนี่ยคือมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเล็งเห็นว่า ค่ะ ท่านผู้ชมชีวิตประจำวันคุณท่านผู้ชมใช้ชีวิตให้มันง่าย เนาะ กินแคปซูลเดียวแล้วอยู่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปนั่งกินแบบโอ้โหเป็นกอบเป็นกำเหมือนที่ดิฉันเคยผ่านมาประสบการณ์มานะคะเรามาดูในตัวแรกในเรื่องของสารสกัดเขาจะให้สรรพคุณอะไรให้กับคุณบ้างนะคะในเรื่องของ L-arginine ค่ะให้พลังงานแก่กล้ามเนื้อนะคะช่วยในการสร้างโกรทฮอร์โมนค่ะเพื่อซ่อมแซมร่างกายของคุณที่มีความสำคัญต่อการขยายของหลอดเลือดยิ่งโตขึ้นโกรทฮอร์โมนก็ยิ่งเขาเรียกว่าลดน้อยลงหรือว่าหยุดการผลิตไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว L-arginine เนี่ยที่เราให้ท่านผู้ชมได้รับประทานเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมาเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายให้กับคุณนะคะต่อมาเห็ดหลินจือค่ะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายนะคะทำให้มีการไหลเวียนของกระแสโลหิตสามารถสูบฉีดไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ได้อย่างดีนะคะโสมค่ะจะไปเป็นตัวกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะเพศที่มีโครงสร้างคล้ายฮอร์โมนเพศชายที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนนะคะถังเช่าก็เช่นกันค่ะมีสรรพคุณช่วยต้านทานโรคนะคะท่านผู้ชมขาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายของคุณเนี่ยให้หายจากอาการอ่อนล้าแล้วก็เมื่อยล้าด้วยคนบางคนทำงานเยอะสมองใช้งานหนัก ค่ะ
บางทีกิจกรรมอะไรที่เราเหมือนเคยทำก่อนนอนมันหายไป เพราะว่าในแต่ละวันเราได้ใช้พลังงานไปหมดแล้ว กับการทำงานในแต่ละวัน เหมือนฉันแบบล้าแล้วอะ ล้า มันเยอะไปหมดเล ใช่ ย เพราะฉะนั้นถังเช่าจะไปปรับสมดุลร่างกายของคุณทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบสมองหรือว่าสมรรถภาพทางร่างกายภูมิคุ้มกันก็เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ 5ผงกระชายดำค่ะเป็นยาอายุวัฒนะนะคะช่วยบำรุงฮอร์โมนเพศชายค่ะและยังมีตัวที่จะไปประสานนะคะเฮสโตรเจนให้เข้ากับแคลเซียมวิตามินดีแล้วยังดูดซึมซับได้ดีกว่านมนั้นหลายเท่าแถมยังทำให้มวลกระดูกของคุณนั้นหนาขึ้นด้วยค่ะซิงค์หรือสังกะสีนะคะมีความสำคัญสำหรับการผลิตฮอร์โมนเพศชายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจะไปเป็นตัวกระตุ้นอสุจินะคะที่อยู่ในอันทะของคุณนั้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการมีบุตรนะคะวิตามิน B12 ค่ะช่วยให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของคุณนั้นทำงานได้ดีขึ้นโดยเฉพาะระบบประสาททางเดินอาหารแล้วยังเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงให้กับคุณด้วยค่ะโคเอนไซม์ Q10 นะคะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้แก่กล้ามเนื้อหัวใจทำให้คุณนั้นชะลอความแก่ช้าลงค่ะโอ้โหอันนี้ก็คือสารสกัดโดยรวมนะคะที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเพราะจะได้เห็นไปเมื่อสักครู่ที่เป็นภาพ VTR ว่าเฮ้ยทำไมมันสามารถเข้าไปปรับระบบภายในร่างกายตับไตไส้พุงต่างๆเลยให้มันกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะคะเพราะว่าสารสกัดต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขามีผลบวกลบอะไรต่างๆที่มันลงตัวกันแต่ว่าเดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งดีกว่าใน VTR เนาะนะคะว่าเขาทำงานกันยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนร่างกายและซ่อมแซมอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ผิวพรรณสดใสดูอ่อนกว่าวัยช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพของร่างกายให้แข็งแรงด้วยสารสกัดจากธรรมชาติไม่ทำให้ตกค้างในร่างกายไม่มีอันตรายต่อร่างกายเนี่ยแหละชัดเจนนะคะวันนี้ว่าทำไมระบบภายในร่างกายของเราวันหนึ่งที่ใช้ตอนเป็นเด็กใช้เยอะเกินพอวันหนึ่งอายุมากขึ้นมันก็จะลวนเร็วกว่าเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันที่ใช้ชีวิตปกติก็จริงๆนะพี่เห็นน่ะนักปาร์ตี้ส่วนใหญ่นะพอปาร์ตี้เสร็จทุกคนก็จะต้องมีในเรื่องของอารมณ์ทางเพศเซ็กบางคนต้องพาผู้หญิงกลับบ้านหิ้วกลับบ้านนู่นนี่นั่นแต่พอกลับไปแล้วทำไมของของเขาใช้การไม่ได้หรือไม่แข็งหรืออ่อนเพราะคุณได้ใช้ไปหมดแล้วไงอับอายขายที่หน้าอีกคืออยากจะนอนกับผู้หญิงแต่แบบเข้าใจไหมว่าของมันไม่ดีอ่ะของไม่ดีในที่นี้คือคุณเที่ยวคุณใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงคุณอาจจะโอเคนอนดึกตื่นเช้าแล้วคุณกลับบ้านคุณอยากจะไปนอนกับผู้หญิงต่อแต่สุดท้ายของไม่แข็งหรือน้องชายไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายกลับกลายเป็นว่าแทนที่คุณจะสร้างความสุขให้กับตัวเองสร้างความสุขกับคนที่คุณพาไปนอนกลายเป็นแห้วหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียกคืนความหนุ่มให้กับตัวคุณดีกว่านะคะด้วยสารสกัดที่พี่นัทเล่าให้ฟังไปทั้งหมดแล้วก็การทำงานที่เห็นกันไปแล้วใน VTR เมื่อสักครู่จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยค่ะจัดโปรโมชั่นวันนี้นะคะอย่างที่เห็นนะคะด้านหน้านะนี่เลยนะคะเซเยนะคะ4แคปซูลนะคะขนาด4แคปซูลจากราคา390 บาทวันนี้ลดทันทีเฉพาะแฟนรายการของเราตอนนี้นะคะที่เห็นรายการอยู่เนี่ยถ้าโทรสั่งซื้อเลยในรายการใช่ในช่องเหลือ290ลดทันที100 บาทใช่ค่ะสำหรับไซส์4แคปซูลแต่ถ้าคนที่ทานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะสามารถซื้อในขนาดไซส์60แคปซูลใช่จากราคา 4,000 บาทลดทันทีเหลือ 2,500 บาทถูกมากนะคะเพราะฉะนั้นสนใจในไซส์ไหนสนใจราคาโปรโมชั่นตัวไหนนะคะแต่ก็ยังคงยืนยันว่าไซส์ใหญ่คุ้มค่าที่สุดแล้วสิ่งสำคัญอย่างที่บอกว่าโอเคคุณปาร์ตี้เสร็จคุณอยากจะกลับไปนอนกับแฟนหรือฟิชเชอร์ลิงกับผู้หญิงก็ทานไปเลย2แคปซูลนะคะก่อนหน้างานแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไม่มีอะไรอยากจะนอนพักแบบรีแลกซ์เพื่อให้พรุ่งนี้ทำงานแบบตื่นมาทำงานได้สดชื่นสมองมีความใช่เหมือนชาร์จแบตเต็ม 100% ก็1แคปซูลเท่านั้นเองใช่เพราะว่าคนเราเนี่ยจะทำงานดีหรือไม่ดีในวันรุ่งขึ้นเนี่ยการนอนหลับสนิทเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากไม่ถ้าเรานอนหลับไม่สนิทมัวแต่พะวงว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องทำอะไรมันกลายเป็นว่าเรานอนหลับไม่สนิทตื่นขึ้นมามันก็จะไม่สดใสไม่เฟรชสนใจโปรไหนนะคะก็อย่าลืมโทรไปสอบถามหรือว่าสั่งซื้อกับ call center ได้เลยที่2หมายเลขนี้ค่ะ0900539999หรือเป็น0639656966นะคะเอาล่ะวันนี้เวลาของรายการรูม69 by Nat Geslin ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะเรา2คนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ